บ้านที่เรามาดูวันนี้ก็เป็นบ้านที่อยู่ในหมู่บ้านเก่านะฮะเห็นว่าอายุบ้านนี่สักเกือบ20 ปีแล้วครับใช่ครับโอ๊คกับแอมก็คือเข้ามาทำการรีโนเวทแล้วก็มีการต่อเติมอาคารใหม่เข้าไปด้วยใช่ครับข้อดีของแปลงนี้ก็คือว่าได้บึงของหมู่บ้านเนี่ยซึ่งเป็นส่วนกลางเนี่ยนะครับอยู่บริเวณหน้าบ้านของฝั่งที่แขกเข้าเนี่ยนะครับบนพื้นที่ตรงนี้ครับประกอบไปด้วย2แปลงพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย220ตารางวานะครับก่อนรีโนเวทเนี่ยตัวบ้านเนี่ยมีขนาด500ตารางเมตรเจ้าของบ้านบอกต้องการเพิ่มอีกสักมุมนึงนะครับเราบวกลบคูณหารก็ได้300ตารางเมตรรวมแล้วเนี่ยก็จะได้เป็น800ตารางเมตรบนพื้นที่2แปลงนี้ครับตัวไทโปโลจีของบ้านนะครับเดิมเป็นรูปตัว L ครับเป็นตัว L ก็คือฉากหลังเนี่ยครับที่เราเห็น2ด้านนี้นี่คือหลังเดิมใช่ครับส่วนอีกทางด้านนี้เป็นทางที่จอดรถของเจ้าของบ้านวันแรกที่เรามาเราก็เข้าใจว่าบ้านปกติก็เข้าด้านเดียวถูกไหมมีบึงมีอะไรโอ้ดูเหมาะสวยงามครับแต่ว่ามีอีกด้านหนึ่งที่เป็นด้าน private นะครับเพราะนั้นหลังนี้เนี่ยคือไม่มีหลังบ้านครับเพราะนั้นนี่คือโจทย์ที่เราทราบตอนที่เรามาเห็นไซต์ในวันแรกครับเปลี่ยน typology ตัว L ให้เป็นตัว C ครับแมสใหม่ที่ขึ้นเนี่ยก็คือจะอยู่บริเวณฝั่งหนึ่งครับเพราะนั้นก็จะเกิด space อบล้อมขอดนี้ทำให้รู้สึกอบอุ่นขึ้นนะครับแล้วก็สร้างมุมมองใหม่ซึ่งตัวแมสหลังใหม่เนี่ย2ชั้นเนี่ยมองเห็นบึงเกิดเป็นห้องออกกำลังกายเป็นพื้นที่ common space ทำบาร์บีคิวมีปาร์ตี้กันเนี่ยนะครับก็จะได้รับลมที่ ventilation ดีแล้วก็เห็นวิวใหม่ให้กับตัวบ้านด้วยทีนี้เนี่ยโจทย์ปัญหาหลักของตัวบ้านเนี่ยก็คือว่าภายในเนี่ยเจ้าของบอกว่าอยากเพิ่มฟังก์ชันให้เป็นสัดเป็นส่วนเดิมเนี่ยพื้นที่บ้านเป็น open plan เวลามีกิจกรรมหลากหลายใช้พร้อมกันเสียงมันก็รบกวนกันมันก็ตีกันลักษณะนั้นครับพี่แก๊ปอันนี้คือปัญหาของตัวบ้านเดิมเนี่ยพื้นที่บ้านเนี่ยก็ใช้วัสดุไม้จริงนอกบ้านใช้วัสดุไม้จริงตัวฟาสาดของบ้านก็มีวัสดุไม้จริงทีนี้การเสื่อมสภาพก็เป็นตามธรรมชาติครับของไม้จริงเนี่ยเราก็เปลี่ยนวัสดุใหม่นะครับ refresh สไตล์ของบ้านใหม่อันนี้ก็เป็นโจทย์ที่2ตามมาจากตัวฟังก์ชันใช่ครับส่วนโจทย์ที่3ก็คือว่าพื้นที่สวนภายนอกต้นไม้นะครับอายุก็2-3 ปีแล้วก็ต้องเปลี่ยนนะครับก็บางทีอยู่ใกล้บึงเนาะมีธรรมชาติร่มรื่นก็มีเพื่อนมีน้องมาหาบ่อยนะครับซึ่งอาจจะเป็นเพื่อนที่ไม่ได้เชิญระเบียงก็โหมาจ้าเอ๋เนี่ยนะครับเจ้าของบ้านบอกช่วยทำให้สวนได้ออกไปใช้หน่อยดูแลน้อยลงหน่อยก็น่าจะดีเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นหัวใจหลักที่เป็นโจทย์ทั้ง3ข้อนะครับอย่างเมื่อกี้ตอนแรกก็คือโอ๊คกับแอมมีเปิดรูปให้พี่ดูว่าของเดิมพื้นที่สวนมันจะเป็นสนามหญ้าโล่งๆเลยแล้วก็เหมือนมีส่วนของระเบียงแบบแคบๆนะครับอันนี้คือให้เล่านิดนึงได้ไหมครับว่าเราทำแล้วมันเปลี่ยนไงเพราะพี่เองก็รู้สึกว่าพอพี่มองของเดิมมันเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างเยอะนะครับค่ะก็จริงๆแล้วพอสมัยก่อนนะคะมันเป็นตัวสนามหญ้าทั้งหมดเลยนะคะมันค่อนข้างจะมีความแบนเนาะมันจะเป็นแบบว่าเรียบๆเลยแล้วมันก็ไม่ได้มีแบบว่ามิติของสเปซในทางด้านแลนด์สเคปแล้วก็อินทีเรียไม่มีการเชื่อมต่อกันทีเนี้ยเราเปลี่ยนใหม่คือเราเปลี่ยนเป็นแบบว่าความซอฟต์ของแลนด์สเคปก่อนด้วยความที่แลนด์สเคปเนี่ยเขาอยู่ต่ำฉะนั้นเราค่อยๆ transition มาเป็นตัวระเบียงตรงนี้เป็นตัวแพลตฟอร์มตรงนี้นะคะแล้วค่อยๆไหลขึ้นไปเป็นตัวระเบียงข้างบนเป็นไม้แล้วค่อยๆไหลเข้าไปในตัวบ้านเพื่อสร้างความต่อเนื่องของสเปซนะคะค่อยๆไหลขึ้นไปแบบนี้ฉะนั้นทำให้มันดูไม่ตัดขาดออกจากกันฉะนั้นเราก็เลยอยากจะให้บ้านเนี่ยอยู่ตรงนี้ก็ยังรู้สึกเป็นบ้านอยู่ไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยมันเป็น outdoor แล้วนั้นแต่ยังใช้งานได้อยู่ในเรื่องของพันไม้ที่เราเลือกมาเนี่ยค่ะเราก็อยากจะสร้างมิตินะคะของสวนไม่ให้มันเตี้ยจนเกินไปแล้วก็สร้างเนินดินขึ้นมาแล้วก็ให้ตรงต้นสดถั่วบราซิลเนี่ยคลุมดินทั้งหมดเลยให้มันเป็นเนินสีเขียวนะคะไม่ว่าจะเป็นต้นซานาดูที่คล้ายๆต้นมือลูกมือนะคะเพื่อเสริมให้มันมีความธรรมชาติมากขึ้นนะคะแล้วก็ให้มันฟูขึ้นมาคือไม่ได้เป็นแบนแล้วก็มีต้นแก้วเจ้าจอมนะคะแก้วเจ้าจอมมาเป็นไม้ที่มันดูน่ารักดูแลง่ายนะคะอยู่ตรงใกล้กับตัวบ้านนะคะแล้วก็จะเป็นสวนแกรวิเลียนะคะตรงนี้ก็เพิ่มมิติกับตัวบ้านแต่ว่าพระเอกของบ้านหลังนี้ค่ะก็ต้องเป็นตัวซิลเวอร์โอ๊ก3 ต้นตรงนี้นะคะซึ่งมันจริงๆมันคล้ายๆจะเป็นแบบปราการเลยก่อนที่จะเข้าถึงตัวบ้านนะคะแต่ว่ามันสร้าง impact ให้กับบ้านมากแล้วมันทำให้บ้านที่แบบมันมีความโมเดิร์นมากเนี่ยมันซอฟต์ลงไปเลยพอมีอันเนี้ยเป็นฟาสาดของบ้านค่ะใช่จริงๆแล้วลักษณะการวางตัวซิลเวอร์โอ๊กเนี่ยก็คือวางเรียงต่อกันมันจะมีความเป็นกราฟิกนิดหน่อยใช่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 มันก็เหมือนจะ define space ประมาณนึงด้วยใช่ใช่มัน define space ประมาณนึงแล้วมันลดทอนความแข็งของตัวฟาสาดเนี่ยลงไปนะคะเรา humble ตัวบ้านจริงบ้านใหญ่นะ800 ตารางเมตรนะครับ
แต่ว่าด้วยต้นไม้ที่ไซส์ที่สเกลที่สูสีกับบ้านเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าธรรมชาติเขาโอบล้อมตัวบ้านจริงๆครับและด้วยโทนสีด้วยอะไรเนี่ยผมว่าก็รู้สึกเย็นขึ้นนะครับเวลาแดดที่แบบจริงๆบ้านเนี่ยวางขวางตะวันด้วยนะครับตัวเดิมเนี่ยอันนี้ถ้าเกิดทิศนี่ก็คือใช่ถ้าในช่วงบ่ายเนี่ยแดดจะสาดเข้าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยทั้งด้านเลยครับเพราะนั้นแสงเงาในช่วงเช้าเนี่ยผมว่าได้บรรยากาศดีทีเดียวครับแล้วก็เสริมจากที่แอมว่าเรื่องสเต็ปของสวนนี่เป็นคีย์ success เลยนะในการเชื่อมต่อเพราะเดิมนี่ถ้าจริงๆถ้าพื้นเดิมเนี่ยต่างกับบ้านเยอะนะครับมันขึ้นเนี่ยบางทีก็จะถามอยู่ว่าระดับมันสูงมากเลยนะซึ่งมันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ของใช่หนักกว่านั้นก็คือว่าก็เป็นพื้นเนินที่เทลาดลงไปก็ไปที่กัตเตอร์ที่ริมกำแพงครับทีนี้สเต็ปที่แอมเล่าเมื่อสักครู่นี้เป็น key success ของที่ส่วนศิลป์สถาปัตย์เนาะต้องให้เครดิตก็ที่ช่วยดีไซน์ให้ต่อจาก master plan ที่มาวางครับเราเดินต่อมานิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้หลายๆคนนี้ได้เห็นฝั่งนี้ของตัวบ้านบ้างอันนี้ก็คือเป็นส่วนของอาคารใหม่ตัวบ้านเดิมจะสุดที่ตัวผนังทูโทนนะครับที่เห็นได้อย่างชัดเจนตรงนี้นะครับแล้วก็ส่วนตรงนี้เลยเนี่ยที่เป็นโครงสร้างเหล็กที่ดูโปร่งๆสีทึมๆเนี่ยนะครับจะเป็นตัวอาคารใหม่ฟังก์ชันของพื้นที่ใหม่ตรงนี้เจ้าของบ้านบอกอยากได้ Space Outdoor ครับจากเดิมที่ไม่เคยใช้พื้นที่นอกบ้านเลยครับจะออกมาก็กลัวงูจะขึ้นมาตามไม้ที่ผุพังเนี่ยนะครับอยากจะปาร์ตี้ครับอยากจะชวนเพื่อนมาครับมีพื้นที่ที่เป็น pantry ครับทำสเต็กได้มีไวน์เซล่ามีซิงค์นะครับมีเตานะครับแล้วก็เชื่อมต่อกับลานที่เป็นฮาร์ดสเคปขนาดใหญ่เนี่ยครับจริงๆอย่างลานตรงนี้ก็คือเขาเอาไว้รองรับแขกที่มาเหมือนกันนะใช่ค่ะก็รองรับเราสามารถตั้งโต๊ะยาวแล้วก็รองรับแขกได้แบบ10 คน20 คนอะไรอย่างนี้ได้เลยสบายๆซึ่งจริงๆถ้าเกิดจินตนาการถึงตอนใช้งานก็อาจจะมีการเชื่อมต่อสเปซระหว่างข้างในข้างนอกใช่ไหมฮะก็คือไหลจากส่วนของ dining หรือว่า pantry ใช่ค่ะออกมาตรงระเบียงนี้ก่อนก็ได้หรือว่าจะลงไปตรงนี้เลยก็ได้ใช่ค่ะจริงๆต้องถือว่าการเปลี่ยนแปลงแลนด์สเคปของบ้านหลังนี้พี่ว่าเห็นผลชัดเจนนะแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเชื้อเชิญให้เจ้าของได้ออกมาใช้งานมากขึ้นเยอะเลยใช่ครับอยากให้โอ๊คกับแอมเล่าถึง exterior ใหม่ที่เรามีการเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องของโทนสีแล้วก็วัสดุครับโอเคเรื่องตัวโทนสีเนี่ยสังเกตได้ชัดเจนเลยว่ามันเป็นทูโทนนะครับแล้วเราก็พยายาม simplify ตัวแมสของอาคารใหม่นะครับให้เขา humble ให้เขาหลบอยู่ในม่านของ silver oak เนี่ยนะครับเริ่มจากที่ชั้นล่างครับระเบียงเนี่ยเป็นไม้เทียมนะครับสีโทนเข้มนะครับที่กรุอยู่สีเนื้อเนี่ยนะครับอยู่ด้านหลังเนี่ยเป็นกระเบื้องลายหินนะครับที่เป็นขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับจากโจทย์เดิมที่เหมือนกับเป็นเหมือนหินธรรมชาติชิ้นเล็กๆเนี่ยนะครับบางทีดูแลรักษาอะไรยากเกิดข้าวสกปรกง่ายเนี่ยคราวนี้โจทย์เนี้ยจะทำให้ดูแลรักษาง่ายขึ้นแล้วขึ้นไปที่ตัวชั้น2ครับเราทรีตฟาซาดใหม่เนี่ยทั้งหมดนะครับจากเดิมที่ห้องมีความหลากหลายมีการแมสซิ่งเนี่ยแยกเป็นทั้งไม้จริงมีทั้งทาสีมีทั้งกุหินธรรมชาติเนี่ยเราซิมพลิฟายทั้งหมดเพื่อให้กลมกลืนกับอาคารใหม่แล้วก็สภาพแวดล้อมโดยรอบที่เป็นส่วนเราใช้สีพิเศษเป็นสี texture นะครับจะช่วยสร้างทำให้อาคารดูนุ่มขึ้นดูกลมกลืนกับธรรมชาติขึ้นนะครับส่วนตัวระแนงที่ใช้เนี่ยติดใต้หลังคาแล้วก็ที่อยู่ชายคาด้านล่างนี่เป็นไม้เทียมครับเป็นไม้เทียมเป็น solid ชิ้นเล็กๆนะครับสร้างแพทเทิร์นใหม่ให้กับตัวบ้านล้อกับตัวระเบียงไม้ที่บริเวณด้านล่างนะครับหลังคาเป็นของเดิมครับแต่เราทาสีใหม่ให้กลมกลืนกันเป็นชิ้นหลังคาทั้งตัวฝ้าแล้วก็หลังคานะครับเป็นชิ้นเดียวกันนี่คือวัสดุทั้งหมดที่เห็นจากภายนอกครับคือถ้าเทียบกับของเดิมอย่างที่โอ๊คบอกคือมันจะมีความหลากหลายมากอาจจะแบบไม่ได้แมทช์กันเท่าไหร่นะอันนี้ก็คือ simplify น้อยลงวัสดุน้อยลงโทนสีใกล้เคียงกันมากขึ้นทุกอย่างก็จะดูกลมกลืนเนียนขึ้นนะทีนี้ถ้าเกิดว่าให้พูดถึงด้านหลังของเราตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามันมีเป็นระแนงนะแล้วก็ข้างหลังนี่คือเป็นส่วนของที่จอดรถแล้วใช่ครับเวลาที่เขาจอดรถมาปุ๊บเนี่ยก็คือจะต้องเดินผ่านทางนี้มาใช่ไหมครับก่อนที่จะเข้าตัวบ้านใช่ครับเราดีไซน์ช่องเปิดตรงนี้ใหม่ครับจากเดิมที่เป็นผนังทึบนะครับเราสร้างเป็นช่องแสงขนาดใหญ่นะครับเป็นบานกระจกชิ้นเดียวเลยครับเพื่อรับกับมุมมอง Silver Oak ที่เป็นคอร์ดใหม่ของเจ้าของบ้านครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้จะให้โอ๊คกับแอมพาเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันนะครับได้เลยค่ะอันนี้เป็นพื้นที่ทานข้าวนะครับภายในบ้านที่เชื่อมกับระเบียงภายนอกก็เป็นการยืนยันอีกทีนึงว่าเวลา
อยู่ในพื้นที่ส่วนของ dining หรือ pantry เนี่ยเราสามารถจะเปิดประตูบานเลื่อนออกเชื่อมต่อระเบียงได้ก็คือถ้าสมมุติว่าเรามองว่าบ้านหลังนี้เป็นตัว C อย่างที่โอ๊คแอมบอกนะตรงนี้ก็คืออยู่ตรงกลางของตัว C เลยทีนี้ของเดิมเป็นฟังก์ชันอะไรฮะแล้วก็โอ๊คกับแอมมาเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างคือห้องนี้แต่ก่อนเนี่ยก็ยังเป็นห้องกินข้าวเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าเป็นห้องกินข้าวที่แบบมีแต่โต๊ะกินข้าวจริงๆก็คือห้องขนาดนี้แหละแต่ว่าก็มีโต๊ะกินข้าวอยู่1ตัวนะคะแล้วก็มีเคาน์เตอร์ตัวนั้นที่เรารีดีไซน์ใหม่อยู่1 อันแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นห้องโล่งๆค่ะแล้วก็จะมีรูปภาพแขวนไว้1 ภาพประมาณนั้นแต่ว่าเราก็มารีฟังก์ชันใหม่ค่ะเพราะว่าท่านเจ้าของบ้านเนี่ยท่านอยู่ที่ต่างประเทศมานานเนาะชินกับการใช้ pantry ขนาดใหญ่อันนี้ก็เป็น requirement หลักเลยต้องการ pantry ขนาดใหญ่นะคะอยากจะแบบมีส่วนที่แบบเป็นเคาน์เตอร์ที่เขาสามารถทำอาหารเช้าได้นะคะแล้วก็กินกันในครอบครัวตรงนี้ฉะนั้นตรงนี้ pantry ตรงนี้ประกอบไปด้วยครบเลยคือมีทั้งตู้เย็นที่เป็นตู้เย็นซ่อนอันนี้ซ่อนใช่เนียนมากอยู่ข้างในนะคะแล้วก็มีไวน์เซลล่าด้วยนะคะแล้วก็มีตัวเตาอบมีไมโครเวฟตรงนี้ค่ะอยู่ครบเลยนะคะแล้วเราก็สร้างไอแลนด์ขึ้นมาใหม่นะคะไอแลนด์ตัวนี้ก็เป็นไอแลนด์ที่ใหญ่มากยาว3 เมตรแล้วก็เป็นโต๊ะที่มาเชื่อมกับตัวไอแลนด์ตรงนี้ซึ่งโต๊ะตัวนี้เนี่ยเขาผูกพันเพราะว่าตามมาด้วยจากอเมริกาตัวนี้ใช่ฉะนั้นพอเราได้รับโจทย์ตรงนี้เราก็ขอขนาดโต๊ะก่อนเลยว่าเราต้องการทำไอแลนด์ตรงนี้ให้ขนาดเท่าโต๊ะเพื่อมันจะได้แบบว่ามีความต่อเนื่องกันนะคะแล้วก็เราต้องการสีของตัวโต๊ะเฟอร์นิเจอร์เก่าเขาด้วยเพื่อเอามารีดีไซน์ห้องนี้ให้มันตามกับโต๊ะตัวนี้นะคะใช่ฉะนั้นจริงตัวเนี่ยถ้าจะเป็นกำหนดสีของไม้ของบ้านหลังนี้เลยก็ว่าได้แต่ว่าโทนสีโดยรวมก็จะมีแค่สีไม้กับสีเทาแค่นั้นเลยใช่ค่ะซึ่งอีกอันนึงที่เป็นความรักความชอบของเจ้าของบ้านคือของสะสมที่อยู่ตามชั้นเนี่ยครับคือของเดิมไม่มีที่โชว์หรือจัดแสดงให้มัน proper อะไรแบบนี้ครับคราวนี้เราพยายาม integrate ความชอบเจ้าของบ้านให้มันผสมเข้าไปกับไลฟ์สไตล์คือเหมือนกับว่ามีที่ตั้งใจให้ดิสเพลย์ได้เลยใช่แล้วก็วิธีการที่เราทำตู้ดิสเพลย์เนี่ยมันก็จะผสมผสานไปกับฟังก์ชันของชุดครัวต่างๆใช่ค่ะก็จะสังเกตเห็นว่าตัวมุมมองเนี่ยก็จะตรงกับเส้นทาง circulation ก็คือเป็นปลายตาของเส้นทางสัญจรภายในบ้านครับอีกอย่างหนึ่งที่อยากถามก็คือนอกจากตัวตู้เย็นบิวอินที่แบบเนียนไปกับหน้าบานแล้วเห็นมีเหมือนเป็นประตูด้วยนะฮะข้างหลังคือมีห้องอะไรซ่อนอยู่ครับใช่ก็จริงๆข้างหลังของตรงนี้ค่ะก็ฝั่งนี้จะเป็นครัวไทยนะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งที่อีกบานหนึ่งเนี่ยจะเป็นส่วนซักล้างนะเป็นเซอร์วิสทั้งหมดเลยจริงๆห้องนี้ที่เป็นห้องหัวใจของบ้านเนี่ยมันอยู่ติดกับส่วนเซอร์วิสทั้งหมดแต่ด้วยความที่เราไม่อยากจะให้แบบว่ามันรู้สึกว่ามันอยู่ติดกับส่วนเซอร์วิสเลยมีประตูใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยพยายามซ่อนบานประตูเนี่ยให้มันเนียนไปกับบานตู้ไปเลยนะคะฉะนั้นจริงๆเวลาที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เราก็จะไม่รู้สึกว่าโอเคมันอยู่ใกล้กับส่วนซักล้างหน้าอะไรแบบนี้ค่ะอันนี้เหมือนมีล็อกที่สามารถจะล็อกจากข้างในนี้ได้ด้วยใช่ไหมใช่ล็อกได้ด้วยค่ะสมมติว่าเมดตอนเย็นกลางคืนแล้วขึ้นบ้านแล้วก็ล็อกใช่สามารถล็อกได้เลยทั้ง2 จุดเพื่อความปลอดภัยค่ะแบบนี้ครับอีกอย่างนึงที่อยากถามคือเรื่องของตัวประตูบานเลื่อนตรงนี้เนี่ยฮะก็จะเห็นว่ามีการดีไซน์มาเพื่อให้สามารถจะเปิดเชื่อมโยงพื้นที่ภายนอกได้แล้วก็จะมีมุ้งลวดด้วยแต่พี่รู้สึกว่าโทนสีที่เลือกมามันดูสวยดีนะดูเข้ากันกับฟาสาดภายนอกด้วยครับใช่ครับคือส่วนทั้งหมดเนี่ยเห็นจากห้องเนี้ยเป็นพาโนรามิกเลยครับเพราะนั้นเราก็พยายามอยากจะเชื่อมต่อและทำให้ตัวประตูหรือเฟรมเนี่ยให้เขาบางที่สุดสามารถเลือกขนาดเฟรมได้แล้วก็สามารถเลือกสีของตัวเฟรมเนี่ยให้มันกลมกลืนกับตัวบ้านได้ด้วยนะครับใช่ครับทีนี้วิธีการในการที่เราจะเลือกตัวพวกกรอบประตูหน้าต่างอ่ะจริงๆเราไม่ได้เลือกแค่เรื่องของความสลิมอย่างเดียวใช่ป่ะมันก็จะมีเรื่องของความทนทานแข็งแรงครับใช่ครับอื่นๆที่เราต้องพิจารณาใช่ครับคือพอเป็นประตูกระจกบานใหญ่เนี่ยบางทีถ้าลูกปืนไม่ดีหรือลูกล้อไม่ดีมันก็จะมีน้ำหนักเวลาดึงเนี่ยก็จะฝืดหน่อยนั่นคือข้อแรก2ก็คือว่าเวลาเราเปิดเนี่ยมันก็จะมีพวกยุงแมลงบินเข้ามาอย่างเงี้ยครับตัวรางเนี่ยเราต้องคิดเผื่อตัวรางของมุ้งลวดด้วยบางที่เราไม่ได้คิดเผื่อตรงนี้มันทำให้ต้องมาเสริมมุ้งลวดภายหลังแบบนี้ครับตัวเฟรมอลูมิเนียมเจ้าเนี้ยก็สามารถมีเพิ่มรางเข้าไปคู่ขนานกับตัวรางของกระจกอลูมิเนียมได้เลยครับเพราะนั้นมองแล้วก็จะกลมกลืนแล้วก็ในเรื่องของการกันซึมกันรั่วกันเสียงอะไรเงี้ยค่ะรู้สึกว่าที่เลือกของอันนี้มามันทำได้ดีมาก
ถ้ามันจริงๆแล้วพอเราอยู่ข้างในปั๊บไม่ว่าจะมีเสียงอะไรข้างนอกตรงเนี้ยเราแทบจะไม่ได้ยินเลยตรงนี้มันเงียบเลยเนาะแล้วมันก็การรั่วมีการระบายน้ำอะไรที่ดีสมมติว่าเรามีการเช็ดถูพื้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันสามารถที่จะระบายน้ำออกไปได้แล้วมันก็กันน้ำที่จะย้อนกลับเข้ามาด้วยเวลาที่แบบมีฝนตกหนักๆอะไรแบบนี้ค่ะจริงๆสิ่งที่ชอบที่สุดของอันนี้คือตัวมือจับของเขาเนาะถ้าเราดูเราจะเห็นว่ามือจับของเขาเนี่ยมันอินทิเกรตกับตัวล็อกไปด้วยเลยแล้วก็เป็นการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเอาใช่รู้สึกว่าถูกใจในแง่ของดีไซน์อันนี้สำหรับประตูหน้าต่างที่บ้านหลังนี้เลือกใช้จะเป็นแบรนด์ ORM Aluminium นะครับซึ่งเป็นระบบประตูหน้าต่างชุดยูโรแบรนด์แรกของไทยเลยนะครับแบรนด์นี้จะตั้งใจออกแบบมาเพื่อให้รองรับกับสภาพอากาศแบบ tropical ของเมืองไทยเรานะครับทั้งการที่ฝนตกชุกมีลมพายุแล้วก็แดดร้อนนะครับซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยจะใช้แบรนด์ ORM ทั้งหมด2รุ่นด้วยกันครับรุ่นแรกคือ Asian Trop Series นะครับจุดเด่นก็คือกรอบบานจะสลิมเลยนะครับอย่างตัวอาคารที่เขามีการสร้างใหม่บนชั้น2เนี่ยเราจะเห็นว่ามีบานเปิดที่ติดตั้งร่วมกับช่องแสงได้เลยโดยที่ไม่ต้องเพิ่มกรอบบานครับภาพรวมเนี่ยมันจะดูไม่หนาเทอะทะนะครับแล้วก็ไม่บดบังวิวภายนอกครับทั้งที่บานหน้าต่างเนี่ยเรียงตัวกันเยอะมากๆนะครับแถมเขายังมีการออกแบบระบบบังใบรอบตัวแล้วก็มียางป้องกันลม2ชั้นนะครับสามารถช่วยลดเสียงกันน้ำฝุ่นแมลงได้เป็นอย่างดีแล้วก็รองรับระบบ multi point หรือว่าล็อกหลายจุดด้วยนะครับอีกรุ่นคือ Panosuit Series ครับจะเป็นรุ่นที่กรอบบานเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นช่วยให้เฟรมดูมีมิติรองรับการทำบานใหญ่พิเศษแล้วก็เปิดรับวิวได้แบบพาโนรามาเลยนะครับรุ่นนี้สามารถทำบานใหญ่ได้สูงถึง4 เมตรเลยครับก็จะมีใช้ทั้งบริเวณประตูบานเลื่อนชั้น1ชั้น2นะครับทั้งแบบแบ่ง2แบ่ง4แล้วก็ยังต่อรางไปได้เรื่อยๆแบบไม่จำกัดเลยนะครับกรอบบานจะมีความสมมาตรสวยงามครับเพราะใช้อลูมิเนียมโปรไฟล์ตัวเดียวกันรอบบานเลยนะครับด้านนอกจะไม่ได้ติดมือจับแต่ว่าจะติดตั้งเป็น stiffener เสริมนะครับซึ่งก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ทำหน้าที่เสมือนมือจับไปในตัวครับนอกจากนั้นยังมีความปลอดภัยสูงนะครับเพราะมีระบบป้องกันการยกบานสามารถติดตั้ง Digital Door Lock ได้แล้วก็บานเลื่อนรุ่นนี้เนี่ยจะรองรับความหนากระจกได้ถึง22 มิลลิเมตรเลยนะครับในขณะที่ท้องตลาดทั่วไปเนี่ยจะรองรับได้เพียงแค่ประมาณสัก8 มิลลิเมตรครับนอกจากประตูบานเลื่อนที่เราเห็นในห้องนี้นะครับจริงๆแล้วบ้านหลังนี้ยังใช้แบรนด์นี้ทั้งหลังเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบานเปิดบานกระทุ้งประตูบานหมุนหรือว่าช่องแสงแบบฟิกซ์นะครับเราสามารถจะทำรูปแบบได้หลากหลายแล้วก็มีขนาด2เฟรมให้เลือกเยอะครับในส่วนของสีครับถ้าเกิดว่ามีใครชอบอยากจะได้สีแบบเดียวกับบ้านหลังนี้เลยเนี่ยเขาจะเลือกใช้เป็นสีพิเศษแชมเปญเกรย์นะครับผิวทรายซาฮาราออกเป็นสีเทาอมเบจครับและแบรนด์นี้เนี่ยจะใช้เทคโนโลยีพ่นสีแนวตั้งที่ผ่านมาตรฐาน AAMA นะครับทำให้ทนทานไม่ลอกล่อนแล้วก็ไม่เกิดสนิมด้วยครับถ้าเกิดว่าใครสนใจแบรนด์นี้นะครับก็สามารถไปดูของจริงได้ที่ Sales Gallery ตรงบรรทัดทองนะครับจะอยู่ตรงข้ามกับอุทยาน100 ปีจุฬาเลยแล้วก็ผมจะมีขึ้นคอนแทคไว้ให้ที่หน้าจอรวมถึง description ใต้คลิปด้วยครับห้องรับแขกทางเข้าบ้านจากฝั่งเล็กของหมู่บ้านนะครับก็ที่ผ่านมาเราจะผ่านโถงบันไดนะครับแล้วก็ผ่านมาฝั่งที่เป็นวิงของส่วนที่เป็นรับแขกนะครับด้านนี้จะรับแสงทางทิศตะวันออกครับแล้วก็เชื่อมต่อกับตัวบึงเห็นบึงแบบพาโนรามิกแลนด์สเคปเดิมเนี่ยก็ไม่ได้มีforeground แล้วก็ background ที่เป็นเลเยอร์แบบนี้นะครับครับอันนี้เราก็เพิ่มตัวต้นไม้ใหม่เข้าไปนะครับเพื่อให้มีมิติมากขึ้นนะครับมี shade and shadow มากขึ้นนะครับอันนี้เป็นต้นลีลาวดีนะใช่ใช่อันนี้ของเดิมนะครับมีตัวแบบต้นอื่นๆมาเพิ่มเนาะแล้วก็ตัว hardscape ของทางเข้าแขกครับเราทำให้เป็นพื้นที่ที่มันแบบสเกลลับกับทางหน้าบ้านทางด้านนี้มากขึ้นอะไรครับดูเวลคัมขึ้นอะไรครับใช่ครับยกระดับรั้วเดิมขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อให้รับกับตัวสวนอันใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราปรับนะครับแล้วจริงๆของเดิมตรงนี้ครับมันเป็นห้องอะไรมาก่อนนะก็คือจุดที่บอกว่ามันเป็น Open Plan ใช่ไหมที่แบบว่าไม่ได้มีการกั้นห้องอะไรครับใช่ค่ะแต่ก่อนของเก่าตรงนี้เป็น living room นะคะแต่ว่าเป็น living room ขนาดใหญ่เลยเป็น living room ที่แบบเป็น open plan แล้วก็เฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันก็มีผสมผสานเฟอร์นิเจอร์เดิมของบ้านคือตัวสีขาวตัวนี้นะคะฉะนั้นมันก็จะตั้งอยู่แบบตรงนี้ในขนาดห้องที่ใหญ่มากแล้วก็มีทีวีอยู่ที่ตรงปลายใช่มันก็จะอาจจะระยะระหว่างทีวีกับโซฟานี่คือห่างมากๆเลยใช่ค่ะแล้วมันก็จะ
การใช้งานก็เลยอาจจะไม่ค่อยสะดวกไม่ค่อยตอบรับกับการใช้งานปัจจุบันของเจ้าของบ้านทีนี้โจทย์ก็ใหม่ก็เลยมาเลยว่าอยากจะให้มันแบบว่าเป็นพ็อกเก็ตมากขึ้นคืออยากจะนั่งดูทีวีแบบเป็นโคซี่ประมาณนี้ไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหเป็นทางการยิ่งใหญ่ขนาดนั้นแล้วอีกส่วนหนึ่งเนี่ยทำเป็นห้องอ่านหนังสือได้ไหมห้องหนังสือที่แบบอยากจะได้ทั้งวิวตรงสวนทั้งตัวคอร์ดแล้วก็อยากจะได้วิวของส่วนของตัวที่เป็นทะเลสาบด้วยแบบนี้ค่ะก็เลยเกิดฟังก์ชัน2ฟังก์ชันนี้ขึ้นมาค่ะซึ่ง2ฟังก์ชันนี้เราแบ่งด้วยผนังไม้ตรงนี้ใช่ผนังไม้อันนี้เล่นแพทเทิร์นนะคะเป็นลายแบบยามาโตะบาริคือลายแบบญี่ปุ่นแต่ว่าอันนี้เราใช้เป็นไม้วิเนียโอ๊กนะคะเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าพื้นตรงนี้เป็นพื้นเก่าเป็นพื้นไม้เก่าซึ่งจริงๆมันเป็นไม้สีแดงเข้มๆตามสไตล์บ้านเก่าเนาะแต่เราเอามาrecolor ใหม่ให้มันเป็นสีแบบเป็นสีสักทองแล้วทำให้มันดูโมเดิร์นขึ้นประมาณนั้นค่ะแล้วก็ทำให้มันเข้ากันกับตัวผนังไม้โอ๊กตรงเนี้ยที่เป็นผนังกันเราอยากจะให้มันดูแบบว่ายังเปิดโล่งอยู่แต่ในขณะเดียวกันมันสามารถจะปิดเพื่อเกิด privacy ของ2ฟังก์ชันได้ประมาณนี้ค่ะทำให้ทั้งหมดเนี่ยมันกลมกลืนกันหรือตู้เนี่ยครับที่อยู่ด้านหลังเนี่ยครับชั้นเดิมเลยครับเปลี่ยนตัวน็อตนะครับที่เป็นเดือยเนี่ยที่เอาไว้ปรับระดับชั้นแล้วก็ทาสีของชั้นใหม่เนี่ยนะครับจะเห็นว่าจะเข้ากับตัวฝ้านะครับเข้ากับสีอลูมิเนียมนะครับแล้วก็ดูกลมกลืนนะครับขับให้ตัวของโชว์นั้นเด่นขึ้นมาด้วยครับดีตอนแรกพี่ก็รู้สึกว่าจากตัวห้องไดนิ่งมันมีความแบบเทามากกว่านะแต่พอมาห้องเนี้ยไม้เปอร์เซ็นต์เริ่มมากกว่าแล้วใช่ครับแล้วก็ไม่รู้คิดเองเปล่าว่ามันเหมือนเป็นแนวแกนว่าโอเคตู้นี้ที่เป็นสีเทามันต่อเนื่องมาจากตัวไดนิ่งนั้นไหมอะไรเงี้ยแล้วค่อยๆเบลนด์เข้ามาใช่ครับหลักๆนกข่าวเทาไม้ใช่ด้วยความที่บ้านหลังนี้เป็นแมทเทอเรียลที่ค่อนข้างจะหลากหลายมันมีทั้งแบบแมทเทอเรียลใหม่ที่เราอินโทรดิวส์เข้าไปแล้วก็เป็นแมทเทอเรียลเก่าด้วยอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นจริงเราต้องพยายามคุมโทนนะพยายามคุมให้แบบว่าโอเคทั้งตู้ที่มันใหม่เลยแล้วก็ตู้ที่แบบกึ่งใหม่กึ่งเก่าเนี่ยมันยังอยู่ด้วยกันได้สีเนี่ยครับถ้าของเก่าเนี่ยถ้าชี้ก็คือประตูเนี่ยของเก่านะครับประตูทางเข้าแขกนี่ของเก่าใช่นะครับเพราะนั้นถ้าเราจำสีได้ว่าสีพื้นระเบียงน้ำข้างนอกเป็นอย่างไรตัวสีแมสชั้น2เป็นอย่างไรเนี่ยข้างในเนี่ยก็จะรอกันครับแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณโถงบันไดตรงกลางเนี่ยที่มีคุยกับโอ๊คกับแอมว่ามันเป็นเหมือนจุดรวมของหลากหลายวัสดุเข้าด้วยกันเลยซึ่งพอมองไปก็เห็นจริงๆนะเหมือนเป็นวัสดุภายนอกที่ไหลเข้ามาข้างในใช่ไหมก็จริงๆเป็นส่วนเดียวของบ้านที่เป็น double space แล้วก็จะเป็นตัว vertical มุมมองเนี่ยแล้วเราเชื่อมต่อแมสด้วยกระจกผืนใหญ่มานะครับเป็นไพวอตเปิดได้ไปทั้งบ้านเนี่ยนะครับวัสดุเนี่ยหลากหลายของเก่าของใหม่นะครับกระเบื้องสี texture ไม้โอ๊กเนี่ยนะครับแล้วก็กระเบื้องพื้นสีเทาอันนี้เป็นความท้าทายของงานรีโนเวทจริงๆทุกหลังเลยนะที่แต่ละ material แต่ละเส้นสายจะมาเจอกันเพราะนั้นคีย์ของหลังนี้ก็คือว่าทำยังไงที่จะสร้างความต่อเนื่องแล้วก็อ่านแมสให้มันเรียบง่ายแล้วก็ชัดเจนตรงไปตรงมาที่สุดครับใช่ครับมันจะมีส่วนหนึ่งก็คือตรงที่เป็นฝ้าเพดานนะครับอันนี้คือมันเป็นลักษณะของเป็นสีพิเศษเหมือนกันใช่ไหมครับใช่ครับเป็นสีแบบทำเป็นแบบ texture แบบซาตินก็จะขัดเราก็จะเห็นว่ามันมีการเชื่อมทั้งจากข้างนอกเข้ามาสู่ข้างในนะแล้วก็มีเชื่อมระหว่างห้องด้วยจากไดนิ่งมาโถงบันไดแล้วก็เลื้อยต่อขึ้นไปชั้น2แบบนี้นะครับแล้วก็แอมดีไซน์ตัวบันไดให้เป็น sculptural form ใช่ไหมใช่เพราะตอนแรกตัวบันไดอะค่ะมันค่อนข้างจะแห้งนิดนึงคือมันจะเป็นแค่บันไดพับผ้าเฉยๆเลยแล้วก็เห็นใต้บันไดทีนี้มันเป็นมุมมองที่ไม่สวยเวลาที่เราเดินเข้าไปก็เลยอยากจะดีไซน์บันไดเนี่ยให้มันเป็นเหมือนกับแบ็กกราวด์เป็น sculptural background แล้วก็สามารถที่จะเอาภาพสวยๆเนี่ยไปติดได้เดินผ่านแล้วก็ได้รับบรรยากาศของพวกแบบภาพวาดอะไรแบบนี้ด้วยใช่หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นแมสถึกตันนะครับจริงๆเป็นประตูเปิดเอากระเป๋าเดินทางเข้าไปได้นะครับก็มีฟังก์ชันมีฟังก์ชันหน้าบานเก็บเอกสารอะไรเนี่ยได้นะครับก็เป็นฟังก์ชันด้วยนะครับจริงๆก็ต้องลองดูเพราะบางคนเองเวลาเห็นบันไดของหลายๆบ้านก็จะคิดว่าต้องทำโปร่งๆมองทะลุได้คือก็สามารถทำเป็นแบบทึบแบบนี้ได้เหมือนกันแต่เราสามารถซ่อนฟังก์ชันไปได้นะครับใช่ครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้ให้โอ๊คแอมพาไปดูชั้น2ต่อครับได้เลยค่ะ
ตอนนี้เราขึ้นมาบนชั้น2แล้วนะครับขึ้นมาเนี่ยจะเจอเป็นแบบโถงยาวๆเลยแล้วก็ตรงนี้เห็นว่ามีห้องหลายห้องเลยนะครับตรงนี้ก็คือจะเป็นเหมือนส่วนแกนกลางถ้าเป็นชั้น1ก็คือจะเป็นส่วนของ dining ก็ pantry นะครับใช่ครับพื้นที่ตรงนี้เดิมประตูที่ผมเลื่อนมาสักครู่นี้เดิมเนี่ยเป็นพื้นที่โล่งครับเป็นชานใช่ครับแล้วก็ไม่ได้แบ่งฟังก์ชันชัดเจนทีนี้เจ้าของก็บอกว่าข้างบนเนี่ยมันเป็นพื้นที่ห้องนอนนะครับที่จะมาทำงานอะไรเสียงก็จะรบกวนกันหรือว่าการทำงานมันไม่ privacy แบบนี้ครับก็เลยบอกว่าขอเป็นประตูแบบที่สามารถเปิดก็ได้ปิดก็ได้สร้าง privacy ให้ด้วยมีห้อง living space ให้ด้วยอะไรลักษณะนี้ครับมันก็จะได้ฟังก์ชันใหม่เพิ่มขึ้นมาฟังก์ชันหนึ่งครับแล้วจากห้องทำงานด้านหลังตัวนี้ก็เชื่อมต่อสู่อีกห้องนึงนะครับใช่คือคอนเซปต์เดิมเลยเหมือนกับข้างล่างเลยคือห้องที่มันยาวเนี่ยเราซอยหมดอีกคนนึงอาจจะมานั่งดูทีวีหรืออาจจะมานั่งอ่านหนังสือตรงนี้ก็ได้อยู่ใกล้ๆกันแต่ถ้าเกิดจังหวะไหนต้องการ privacy ดูหนังเสียงดังต้องการประชุมปิดบานเลื่อนใช่ฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นฟังก์ชันที่สามารถอยู่ร่วมกันได้อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละแต่ยังมี privacy กันอยู่ประมาณนี้ค่ะครับแล้วนอกจากนั้นนะฮะตรงนี้ก็จะเห็นมีประตูอีก1ประตูนะครับอันนี้เป็นห้องนอนเล็กค่ะห้องนอนเล็กใช่เสร็จแล้วก็จะเห็นว่าจากโถงที่ตรงไปปุ๊บก็จะมีทางเลี้ยวขวาไปนะครับซึ่งก็จะเลี้ยวไปเจอกับตัวอาคารใหม่2ห้องนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปดูทีหลังนะฮะตอนนี้จะให้โอ๊คกับแอมเนี่ยพาไปดู master bedroom ก่อนได้เลยค่ะซึ่ง master bedroom ก็จะอยู่ทางฝั่งหน้าบ้านที่ติดกับเลคเลยใช่ค่ะโอเคครับเดี๋ยวให้พาไปดูฮะได้ครับเชิญครับตอนนี้เราเดินเข้ามาใน master bedroom แล้วนะครับใช่ค่ะผมเข้ามานี่มุมนี้อย่างที่บอกเนี่ยมันอยู่ฝั่งหน้าบ้านที่จะเห็นวิวทะเลสาบนะฮะโอ้สวยงามทีเดียวครับเดี๋ยวเราต้องเปิดตรงนี้ให้ดูก่อนด้วยใช่ไหมต้องเปิดดูใช่ค่ะจริงๆตรงนี้ก็จะเป็นห้องโล่งทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็จะเป็นมีแต่เตียงตรงนี้ไม่ได้มีแบบมีเป็นสัดเป็นส่วนเป็น living room แบบนี้แล้วก็จะมีตัว walk-in closet ขนาดเล็กทีนี้ปัญหาของเจ้าของบ้านเนี่ยก็แจ้งเรามาว่า1 walk-in closet เนี่ยเล็กไปนะคะเพราะว่าก็มีเสื้อผ้าเยอะอยากจะได้แบบว่ามีไอแลนด์ตรงกลางด้วยเวลาที่แบบเก็บพวกจิวเวลรี่ต่างๆเนี่ยค่ะจะได้มองเห็นเราก็ต้องขยายตรงนี้ออกมา2ก็คือห้องนอนมันหลงเหลงมันใหญ่มากนะคะใช่ทีนี้ก็เลยคิดว่าตอนกลางคืนเขาก็ยังอยากมานั่งดูทีวีดูหนังอะไรแบบนี้ได้ก่อนที่จะเข้านอนฉะนั้นขอแบ่งฟังก์ชันให้เป็นห้องนั่งเล่นเล็กๆตรงนี้ใช่ค่ะก็เลยเกิด3ฟังก์ชันตรงนี้ในห้องนอนใหญ่ใช่ค่ะแล้วอย่างพื้นที่โดยรอบอะฮะมันเป็นลักษณะเหมือนเป็นระเบียงแต่ว่าก็เป็นเหมือนระเบียงที่ไม่ได้กว้างมากนะเลยไม่แน่ใจว่านี่คือเราเพิ่มเติมเข้ามาหรือว่ายังไงค่ะคือตอนแรกเนี่ยตัวระเบียงตรงนี้มันเป็นระเบียงที่ไม่ได้ใช้งานมันไม่มีราวกันตกนะคะเป็นแค่เหมือนกับว่าเป็นปีกยื่นออกไปแล้วก็วางพวกหินแม่น้ำทีนี้การเวลาผ่านไปมันก็เริ่มตะไคร่ขึ้นมีขี้นกมีอะไรนี้บ้างดูแลรักษายากเราก็เลยเอาออกหมดเลยแล้วก็ปูเป็นกระเบื้องแทนตรงนี้ข้อดีก็คือจริงๆเราจะเอาต้นไม้อะไรมาวางก็ได้ให้มันเป็นสีเขียวๆอยู่ข้างบนเพราะว่าการระบายน้ำอะไรเงี้ยง่ายแล้วเพราะเรามีท่อระบายน้ำเก่านะคะของฝั่งด้านภายในแต่ฝั่งด้านที่ติดกับเลคตรงนี้ค่ะจริงๆมันเป็นแค่ปีกเหมือนกันแต่อันนี้ด้วยความที่มันมีความใหญ่พอเราก็เลยแพลนว่าจะทำเป็นเหมือนระเบียงเล็กๆให้ออกไปนั่งชมตัวทะเลสาบได้เลยนะคะแล้วก็อาจจะตั้งโต๊ะเล็กๆมีเก้าอี้เล็กๆแบบนี้ตอนเช้าอาจจะออกไปสูดอากาศตรงนี้ได้ค่ะว่าด้านนี้เป็นด้านที่แขกเข้าครับแล้วก็มันเกี่ยวกับการรีฟาซาดของตัวบ้านด้วยเพราะฉะนั้นเราทรีตระเบียงเนี่ยใหม่ให้กลมกลืนกับตัวสัดส่วนของตัวบ้านครับซึ่งตัวกันตกนี้ก็คือเราเพิ่มเข้าไปเลยใช่ค่ะเพิ่มเข้าไปเลยตอนแรกออกไม่ได้ค่ะครับและในส่วนของการตกแต่งอินทีเรียห้องนี้ครับมีความแตกต่างจากพื้นที่อื่นยังไงบ้างครับmaster bedroom ตรงนี้ในส่วนของทาง living area แล้วก็ในส่วนของทาง bed area เนี่ยเราอยากจะให้โทนเนี่ยมันอ่อนลงเป็นสีที่สว่างมากขึ้นจะเห็นได้ว่าผนังเนี่ยก็จะเป็นสีอ่อนทั้งหมดเลยแต่ว่าเราก็ยังเสริมความไม้เข้าไปให้มันยังดูอบอุ่นอยู่นะคะตรงนี้แล้วก็จริงๆแล้วเราดีไซน์ฟาซาดข้างนอกเนี่ยเป็นทูโทนบนล่างจริงๆตรงนี้ก็รีเฟล็กมาที่ตัวผนังตรงนี้เหมือนกันนะคะก็จะเป็นดีไซน์เหมือนกับว่าเป็นแบ่งเป็นทูโทนเหมือนกันเป็นทั้งผนังสีอ่อนแล้วก็เป็นผนังไม้ข้างบนนะคะแต่ว่าก็คือความรู้สึกความอะไรเงี้ยมันยังคงคอนทินิวกันมานะคะยังต่อเนื่องกันมาแต่ว่าให้ความแบบไลท์ขึ้นเบาบางขึ้นเพราะว่าเวลานอนเราก็แบบไม่ได้อยากตื่นมาแล้วเจอกับสีที่มันทึบจนเกินไปประมาณนั้นเราอยากจะให้แบบเพราะว่าอันนี้อย่างที่บอกเป็นทิศตะวันออกเนาะมันได้แสงธรรมชาติตอนเช้าอยากจะให้ห้องนี้มันมีความไลท์อัพแล้วก็เป็นแบบไบรท์อัพเวลาที่เราตื่นขึ้นมาประมาณนั้นค่ะ
อนนี้เราเดินมาที่ปีกอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับซึ่งก็จะเป็นฝั่งของอาคารที่ต่อเติมใหม่เลยใช่ค่ะก็เป็นโซนกิจกรรมทั้ง2ฟังก์ชันครับเดิมพื้นที่ที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้ครับเป็น double space ที่อยู่ตรงที่โถงใส่รองเท้าด้านล่างเนี่ยครับแต่ตอนแรกก็คือเป็นโถงทะลุขึ้นมารุ่มเลยใช่ครับใช่ครับแล้วก็ด้วยความต้องการพื้นที่ใช้สอยเพิ่มนะครับก็ทำพื้นที่ตรงนี้เป็นห้องศิลปะครับทำพื้นใหม่นะครับปรับระดับให้เชื่อมกับตัวบ้านเดิมนี่มันต่างระดับอะไรกันอยู่แถวๆนี้นะครับแล้วก็ช่องแสงตรงเนี้ยที่เชื่อมกับ Silver Oak เนี่ยก็จะเห็นยอด Silver Oak สวยเป็นอีกมุมนึงที่เป็นมุมใหม่เดิมไม่เคยมีครับใช่ครับซึ่งห้องนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของงานอดิเรกใช่ครับพี่เจ้าของเขาวาดรูปเองใช่ไหมใช่ค่ะแล้วก็รูปที่เราเห็นเลยรูปในบ้านนี้ก็คือเป็นฝีมือของพี่เขาเหมือนกันใช่ครับแล้วก็ห้องนี้เนี่ยเราตั้งใจทำให้มันเป็นโทนสีขาวเลยเพราะว่าให้รูปภาพเขาเด่นดีกว่าและที่เหลือก็เป็นแบ็คกราวด์ของตัวพื้นภาพไปครับอย่างด้านหลังโอ้ก็คือเป็นห้องเก็บของหมดเลยใช่ไหมฮะใช่เป็นห้องเก็บของหมดเลยแล้วก็เป็นชั้นโชว์แบบพวกรูปภาพเล็กๆน้อยๆด้วยประมาณนี้ค่ะมันเป็นขนาดที่สำหรับใส่พวกกระดาษวาดภาพอะค่ะแบบขนาด A3 อะไรอย่างเงี้ยสามารถใส่เข้าไปได้นะคะแล้วก็จะเป็นพวกอุปกรณ์วาดภาพอะไรต่างๆก็จะอยู่ซ่อนอยู่ในนี้ทั้งหมดเลยใช่ค่ะโอเคฮะแล้วก็อีกหนึ่งห้องคือห้องฟิตเนสนะครับซึ่งขนาดค่อนข้างใหญ่ทีเดียวเลยครับใช่ค่ะเห็นได้ว่าหน้าต่างเขาอะเฟซเข้าหาตรงตัวทะเลสาบพอดีใช่เวลาที่เราออกกำลังกายหรือว่าทำกิจกรรมข้างในตรงนั้นนะคะเราก็สามารถที่จะเทควิวเป็นพาโนรามิกวิวได้เลยจะเปิดตัวหน้าต่างบานกระทุ้งให้เวนทิเลชันระบายโดยที่ไม่เปิดเครื่องปรับอากาศก็ทำได้ด้วยแล้วก็ด้านหลังของตัวห้องฟิตเนสเนี่ยเหมือนมันจะมีเป็นระเบียงที่ลงไปได้ป่ะครับส่วนนั้นเนี่ยเป็นหลังคาของโรงรถครับเดิมเนี่ยก็กรวดค่ะก็คล้ายๆกับระเบียงตรงฝั่งห้องนอนเนี่ยตรงนี้ก็พื้นที่ออกกำลังกายฟิตเนสมีที่พัดกอล์ฟอะไรที่เป็นดาดฟ้าเนี่ยก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนะครับปูหญ้าเทียมใช่ครับปรับไลติ้งอะไรเพิ่มเนี่ยก็ได้มุมใหม่ของบ้านจุดหนึ่งสร้างบันไดสเต็ปลงไปครับซึ่งตัวอาคารใหม่ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นโครงสร้างเหล็กหมดเลยใช่ไหมครับใช่ค่ะเป็นโครงสร้างเหล็กหมดเลยเพราะว่าจริงๆอาคารใหม่ตรงเนี้ยมันเคยมีฐานรากของอาคารเก่าอยู่ที่ตอนแรกคิดว่าจะใช้แต่เวลามาขุดหาแล้วไม่เจอใช่ไหมไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนกันแน่ก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเราขึ้นอาคารใหม่เลยแต่ด้วยความที่เราต้องการอาคารที่แบบน้ำหนักเบาหน่อยไม่อยากให้แบบมันสุดลงไปแล้วแบบมันต่างกันเยอะเพราะมันต้องเชื่อมกันด้วยก็เลยเอาเป็นอาคารเหล็กแทนผมคิดว่าอันนี้เป็น lesson learn ที่หลายบ้านบางทีเราออกแบบบ้านตั้งแต่แรกแล้วเราทยอยสร้างเป็นเฟสนะครับเผื่อโครงสร้างไว้แต่อาจจะผ่านไป5 ปี10 ปีเหมือนหลังเนี้ย15-20 ปีเนี่ยบางทีเราหาโครงสร้างเดิมที่เราทำไว้ไม่ได้แต่2ก็คือว่าพอสถาปนิกใหม่เข้ามาออกแบบเนี่ยบางทีเราปรับแนวกริดใหม่แบบนี้ครับผมว่าก็ต้องขุดดูแนวฟุตติ้งเดิมว่าตรงหรือเปล่าการรับแรงยังเหมือนเดิมหรือเปล่าอันนี้เป็นข้อควรระวังครับแล้วอย่างในจุดที่อาคารใหม่อาคารเดิมมันเชื่อมต่อกันนะครับในแง่โครงสร้างมันมีวิธีการทำยังไงไหมเพื่อรองรับในอนาคตที่บอกว่าโอเคอาจจะซุดตัวไม่เท่ากันเนี่ยครับคือเราต้องแบ่งจอยของวัสดุค่ะคือเราไม่ควรจะแบบว่าอย่างเช่นเวลาทาสีเนี้ยเราควรจะต้องมีเหมือนกับเป็นชักร่องหรือว่าแบบนี้เพื่อให้แบบว่าเวลามันแคร็กเนาะมันไม่เกิดขึ้นเป็นรอยยาวทั้งหมดเลยหรือว่าเป็นการเปลี่ยนวัสดุไปเลยเช่นอาจจะเป็นกรุอะไรบางอย่างเพื่อซ่อนไอ้ตัวที่มันจะสามารถแคร็กได้อยู่ข้างในอาจจะเป็นกรุไม้หรือว่ากรุอะไรแบบนี้ก็ได้แล้วก็ในส่วนของพื้นเนี่ยค่ะเหมือนกันเราควรจะแบ่งวัสดุไม่ว่าจะเอาเป็นเส้นแบบว่าเส้นสแตนเลสแล้วมาแบ่งตัววัสดุก็ได้นะคะหรือว่าจะเปลี่ยนวัสดุไปเลยหรือกระทั่งลดระดับลงไปเลยนิดนึงเพื่อให้มันแบบว่าโอเคมันแบ่งพื้นที่ไปเลยพอมันซุดไม่เท่ากันเนี้ยเราได้แบ่งไปแล้วมันก็ดูไม่ตลกไม่น่าเกลียดแบบนี้หลังจากที่ดูบ้านเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ชวนแอมกับโอ๊คมานั่งที่มุมบริเวณสวนภายนอกอีกครั้งหนึ่งนะครับอยากจะให้แอมกับโอ๊คแชร์มุมมองนิดนึงครับว่าหลังจากที่ได้มารีโนเวทบ้านหลังนี้แล้วเนี่ยมีอะไรที่เรารู้สึกว่าน่าสนใจบ้างแล้วก็อยากที่จะเหมือนเป็นไอเดียหรือเป็นคำแนะนำก็ได้ครับสำหรับใครที่กำลังจะรีโนเวทบ้านนะครับสำหรับแอมเนี่ยจริงๆปกติแล้วนะคะเดี๋ยวสมัยนี้เราก็จะแบบอยากทำบ้านที่แบบเป็น open plan นะคะเป็นบ้านที่แบบว่าโล่งๆแล้วเดี๋ยวเรามาจัดพื้นที่ใช้สอยเองประมาณนี้แต่บางทีแอมว่าเราลืมไปว่าไอ้สิ่งที่เราจะเอามาจัดเองเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นสัดเป็นส่วนอย่างที่เราคิด
อย่างที่แบบสเปซที่มันกว้างๆใหญ่ๆเนี่ยมันทรีตยากกว่าสเปซที่มันแคบเยอะแล้วบางทีพอเราใช้งานไปเรื่อยๆไงค่ะเราเกิดไอเดียขึ้นมาแล้วว่าเฮ้ยจริงๆฉันไม่ต้องการห้องที่ใหญ่ขนาดนี้แต่ฉันต้องการความ flexible มากกว่าคืออันเนี้ยจริงๆมันเป็นโจทย์เลยคือห้องขนาดใหญ่ทำอย่างไรให้เล็กแต่ยัง flexible อยู่อันเนี้ยเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่สำหรับแอมนะคะฉะนั้นบ้านหลังเนี้ยจริงๆอย่างที่พูดไปทั้งหมดเลยมันหลายพื้นที่มากที่จากใหญ่เป็นเล็กซอยแบบเนี้ยอันนี้ก็เป็นความแปลกใหม่ของบ้านหลังนี้ค่ะซึ่งพอเจ้าของบ้านเนี่ยเขาได้กลับมาอยู่ที่บ้านหลังนี้หลังที่รีโนเวทเสร็จเนี่ยเขาก็บอกว่ามันสามารถที่จะตอบโจทย์การใช้งานของเขามากขึ้นเขามีพื้นที่ที่ทั้งเป็นส่วนตัวแต่ในขณะเดียวกันก็ยังเชื่อมต่อกับคนในบ้านอยู่แบบนี้ค่ะคือสามารถเปิดเข้าเปิดออกได้แบบนี้ค่ะจริงๆพี่ก็คิดว่าพอเราเติบโตไปกับบ้านในระยะเวลาหนึ่งเนี่ยเราเปลี่ยนแปลงแน่นอนทั้งช่วงชีวิตเราสมาชิกคนในบ้านนะหรือว่ารูปแบบการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ครับแล้วก็บ้านเองก็อาจจะมีโอกาสที่มันจะผุพังไปตามกาลเวลาดังนั้นวิธีการเปลี่ยนแปลงใหม่เนี่ยจริงๆมันคงต้องกลับมาในเรื่องของว่าฟังก์ชันเราเปลี่ยนไปยังไงไหมก็เราคงไม่ต้องการแบบOpen Plan แบบเดิมแล้วบางทีบางคนก็อาจจะต้องการฟังก์ชันที่ซอยย่อยมากขึ้นส่วนที่เป็น Public ส่วนที่เป็น Private เนี่ยก็ต้องมาบาลานซ์ให้ลงตัวนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งคือเรื่องของ Landscape ที่คือพออยู่ไปนานๆมันมีโอกาสที่มันจะแบบเสื่อมโทรมอะไรอย่างนี้นะถ้าเกิดเราปรับใหม่แล้วทำให้สามารถออกมาใช้งานได้เนี่ยพี่ว่ามันมีหลายหลังกันที่พี่ไปแล้วพี่ก็เห็น impact จริงๆอย่างบ้านนี้ก็รู้สึกกันว่าเฮ้ยของเดิมที่มันเป็นแบบโหระเบียงแคบๆมันไม่เชิญให้ออกมาใช้งานนะแต่พออย่างเงี้ยโหเราก็อยากจะมาเดินมากินกาแฟอะไรอย่างที่แอมโอ๊กบอกหรือมาสัมผัสกับเสียงนกอะไรแบบนี้มองเห็นต้นไม้พี่ว่าพอมันปรับแบบนี้แล้วมันกลายเป็นจากส่วนที่มันไม่ได้ใช้งานเป็นแบบ rest space เฮ้ยเราได้มาใช้งานจริงๆใช่คือจากฟังก์ชันเดิมในบ้านก็จะเป็นความต้องการพื้นฐานนะครับห้อง living ห้องครัวห้องทานข้าวครับห้องเซอร์วิสห้องนอนห้องทำงานเนี่ยแต่พอเราเปลี่ยนไปความต้องการเฉพาะเริ่มชัดขึ้นห้องศิลปะห้องยิมห้องแบบปาร์ตี้สเปซ10 ปีที่ผ่านมาเราอาจจะต้องทำงานหนักทุกวันกลับบ้านมาก็นอนเนี่ยครับอาจจะไม่เคยคิดนะว่าจะได้มีห้องศิลปะใช่แล้ววัยหนึ่งเราเกษียณอายุและเราใช้ชีวิตในบ้านมากขึ้นและเวิร์กเดี๋ยวนี้ก็เป็น work life balance มีการทำงานแบบไฮบริดซูมกันออนไลน์ลักษณะนั้นเนี่ยพื้นที่ที่เคยรกร้างอยู่เนี่ยเราก็ปรับปรุงให้ใช้งานได้จริงๆครับใช่ครับชวนเพื่อนมาได้อะไรลักษณะนั้นใช่ครับถ้าเรายังคงเก็บบ้านแบบเดิมๆอยู่อ่ะบางทีมันก็ไม่สามารถตอบโจทย์ความต้องการของเราความต้องการใหม่ๆของเราใช่ความต้องการใหม่ใช่ครับ